วิธีการ DIY ตัวรางนี่นะครับก็ทำง่ายๆแบบนี้นะครับสวัสดีครับพบกับผมช่างพ่อบ้าน DIY นะครับวันนี้จะพาทุกท่านมาดูวิธี DIY ตัวรางครอบท่อตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นท่อประปาเป็นน้ำทิ้งของแอร์บ้านนะครับคือมันไหลออกมาหลังบ้านนะและทีนี้ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้อย่างเงี้ยมันก็จะเกะกะมันก็ขยับไปขยับมาอย่างเงี้ยเวลาเด็กๆถีบจักรยานมันก็จะมีโอกาสที่จักรยานจะล้มได้นะครับเวลาล้อมาโดนตรงเนี้ยมันก็จะเลื่อนไปเลื่อนมาอย่างนี้ได้แล้วมันก็สะดุดได้ง่ายด้วยนะครับทีนี้ผมก็จะมา DIY ตัวรางเอามาแนบขนาบกับตัวท่อตัวนี้นะเพื่อให้เวลารถถีบเนี่ยมันมาถีบมันจะได้ขึ้นลงได้สบายนะครับมันจะได้ไม่ต้องเลื่อนไปเลื่อนมาอย่างนี้นะจริงๆผมว่าจะใช้ตัวกิ๊บล็อกมาล็อกตรงนี้แต่ถ้าเราล็อกตรงนี้ล็อกตรงนี้แต่ว่าตรงกลางนี่มันก็ยังขยับได้นะผมก็เลย DIY นะโดยใช้ไม้นะครับใช้พวกเศษไม้เนี่ยก็เอามาปัดตรงหน้าตรงนี้นิดนึงนะครับปัดให้มันเป็นรูปแบบนี้นะครับเนี่ยเวลารถเหยียบจะได้เหยียบได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็เอามาแนบตรงนี้นะทีนี้หลังจากที่ผมปัดตัวนี้เสร็จผมก็มาเจาะรูนะครับเนี่ยผมก็ใช้สว่านเจาะรูแล้วก็ใส่พวกยึดเข้าไปนะครับด้านนี้แล้วก็ด้านนี้นะด้านนี้ก็2จุดคือจุดนี้กับจุดนี้นะครับเสร็จแล้วก็เอาตัวนี้นะครับตัวไม้เนี่ยมาวางเลยก่อนเจาะเนี่ยผมวัดก่อนนะวัดตรงนี้แล้วก็มาร์กไว้นะครับแล้วก็เจาะแล้วก็ใส่พวกทีนี้ก็เอานี่มาใส่ตรงนี้แล้วก็ยิงสกรูยึดเข้าไปได้เลยนะครับโอเคก็เสร็จแล้วนะครับก็เรียบร้อยนะครับเนี่ยผมจะลองเอารถจักรยานมาผ่านตรงนี้ให้ทุกท่านดูนะครับโอเคครับก็สำหรับวิธีการ DIY ตัวรางนี่นะครับก็ทำง่ายๆแบบนี้นะครับใครจะไปประยุกต์เป็นแผ่นยางหรือแผ่นอะไรก็ได้นะก็ลองไป DIY ได้ตามสไตล์ของแต่ละคนเลยนะครับก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับขอบคุณที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ